น้ำทะเลยังหวานแป้งออนจิราควงสามีหมื่นล้านเข้าวิวาริมทะเลภูเก็ตน้ำทะเลยังหวานแป้งอ่อนจิราควงสามีหมื่นล้านเข้าวิวาริมทะเลภูเก็ตน้ำทะเลยังหวานแป้งออนจิราควงสามีหมื่นล้านเข้าวิวาริมทะเลภูเก็ตนักสแสดงสาวสวยแป้งออนจิราที่กลายเป็นคุณแม่ลูกหนึ่งแต่ยังสวยปังไม่สางและน้องเลอาลูกสาวของแป้งเพิ่งจะอายุครบหนึ่งขวบไปเมื่อไม่นาน นักแสดงสาวก็ได้ควงหวานใจหมื่นล้านเข้างานวิวาเป็นที่เรียบง่ายแต่แสนโรแมนติกพร้อมอุ้มลูกสาวเข้างานวิวาด้วยอีกหนึ่งวันสุดชื่นมื่นของสาวแป้งออนจีราทีล่าสุดได้ควงสามีหนุ่มนักธุรกิจหมื่นล้านชาวสิงคโปร์ไลโอเนลลีฉลองวิวาและควงคู่กันจัดปาร์ตี้สุดโรแมนติก,กริมทะเลพร้อมกับพยานรักอย่างน้องเลอาลูกสาวตัวน้อยที่อายุเพิ่งจะครบหนึ่งขวบไปไม่กี่วัน ซึ่งต้องบอกว่าแป้งอนจิรานั้นเป็นเจ้าสาวที่สวยมากโดยเจ้าตัวได้ควงสามีจัดปาร์ตี้ฉลองแต่งงานกันที่ริมทะเลจังหวัดภูเก็ตงานนี้เรียกว่าปิดโรงแรมหรูกันเลยทีเดียวกับภาพบรรยากาศที่อบอุ่นไปด้วยความรักของแป้งและสามีและความสนุกสนานภายในงานโดยในงานได้เห็นโมเมนต์หวานๆของแป้งอนจิราที่จับมค์ร้องเพลงให้สามีด้วยและภาพบรรยากาศงานปาร์ตี้ริมทะเลที่ออกมาสุดโรแมนติกและอบอุ่นมากๆทุกคนดูมีความสุขไปด้วยกับทั้งคู่ พร้อมกับเหล่าเพื่อนในวงการบันเทิงที่เดินทางไปร่วมแสดงความยินดีกับแป้งด้วยกันมากมายเช่นสองสาวเพื่อนสีอย่างวุลเส้นวุริธิพาเมพิชญนาฏที่ควงหวานใจกันไปทั้งคู่และยังมีใบเตยอ,อาสยามนกสิครินทานและคนดังอีกมากมายที่บินไปไกลเพื่อแสดงความยินดีกับแป้งและสามีเป็นงานที่น่ารักมากจริงๆค่ะ